สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CP นะครับผมวันนี้มาในกับคอนเทนต์ Just Talk About Spoil นะครับก็เป็น EP 3เนาะก็หายไปนานนะครับไม่ได้อะไรนะคือติดถังซานครับช่วงนี้เกมใหม่เข้าก็ติดกันงอมแงมนะครับผมก็ใครเล่นก็เจออยู่ในเซิร์ฟ Geo Force Serpent เนาะก็มาจอยกิวกันได้นะครับผมก็อยู่กิวไม่ได้เขาเรียกอะไรลูลาม้าเห่าแต่ว่า ก็ติดท็อปกิลนะครับก็อันดับท็อปเนาะก็มาจอยกันได้นะครับผมมาเรามาเข้าคอนเทนต์กันดีกว่าก็คือวันนี้เราจะมาสปอยตัวของโทรุมุสกินะครับก็คือเป็นแก๊งของควิงเนาะแก๊งของไฮเซนะครับซึ่งตัวมันเนี่ยใครจะข้ามผมอยากจะบอกว่าคิดใหม่นะครับเพราะว่าตัวมันเนี่ย1คือเป็นตัวยุคใหม่เนาะ CP สูงแน่นอน2สกิลเนี่ยมันเป็นตัวยุคใหม่นะครับมันก็จะเอื้ออำนวยกับทีมที่มันจะมาในอนาคตครับ3มันเป็นตัวยืนหลังครับคือเกมแนวนี้เนี่ยจะสังเกตว่าตัวยืนหลังเนี่ยค่อนข้างเก่งแล้วก็อายุการใช้งานค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะออกแบบมาได้การแบบบูตะแดงปีใหม่เนาะแต่ว่ามันก็ไม่มีตัวให้เล่นแล้วก็ความสามารถมันก็ยังเล่นกับลิเซคิดมัดได้ดีหรือจะเป็นอย่างตัวโทกะ1 ปีจะสังเกตว่าตัวครบรอบที่ผ่านมาเนี่ยเซิร์ฟเรามันตัวครบรอบมันจะช้ากว่าเขาเนาะทำให้ตัวละครที่มาเนี่ยมันจะดรอปลงนะครับอย่างเคสของอาริมะหรืออาร์มอนครึ่งปี เรียกว่าไม่ผ่านเกณฑ์เลยนะครับผมถ้าอาริมะไม่มีเซลล์เนี่ยก็คือตกงานยับนะครับอย่างตัวละคร1 ปีเนาะก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับสำหรับคาเนกิแต่ว่าโทกะแสงก็มาต่อทันทีทำให้ตกงานเร็วนะครับผมแต่กับการตัวของโทกะ1 ปีที่เป็นตัวยืนหลังเนี่ยมันยังไม่มีใครมาแทนได้นะครับต่อให้มีตัวเก่าแล้วก็มีเซลล์เนาะอย่างฮินามิบวกเซลล์ก็ยังแทนไม่ได้อยู่ดีนะครับผมหรืออย่างคาเนกิหน้ากากบวกเซลล์ใหม่ก็ยังสู้ทาทาระไม่ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นเกมนี้เนี่ยถ้าสังเกตแพทเทิร์นดีๆเนี่ยตัวยืนหลังเนี่ยค่อนข้างที่เก่งและสำคัญมากๆนะครับเนาะคือตัวมันจากที่อ่านสกิลเนี่ยเราเคยพูดไปก่อนหน้านี้แล้วเนาะคือ CCG เนี่ยมีปัญหาในการเอาชีวิตรอดนะครับคือแรงเราไม่เถียงแต่ถ้าเราโดนเปิดก่อนเนี่ยโอกาสรอดมันน้อยนะครับสำหรับ CCG คืออึดขึ้นกว่าเมื่อก่อนแต่มันยังไม่พอนะครับ ตัวของมุสุกิเนี่ยก็ออกแบบมาทำให้CCG เนี่ยมีโอกาสในการสวนเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับให้เป็นเมน CCG แล้วไม่เปิดก็คิดดีๆนะครับผมคิดดีๆมันหนึ่งอย่างที่บอกไปเหตุผล3ข้อCP เยอะนะครับความสามารถยุคใหม่แล้วก็มันเป็นตัวยืนหลังนะครับเพราะฉะนั้นตัวมันเนี่ยค่อนข้างมีประโยชน์แน่นอนนะครับผมตอนนี้เนี่ยเราสามารถเอาน้องมาเล่นข้างหน้าก่อนได้เนาะเพราะว่าข้างหลังเนี่ยเรามีอาริมาบวกเซลฮาโลวีนนะครับผมทำให้ข้างหน้าเนี่ยมันยังมีที่ว่างอยู่แต่ถ้าข้างหน้าปุ๊บไฮเซมืดมาซึ่งผมอ่านสกิลแล้วนะผมจะไม่คลิปทีหลังซึ่งสกิลไฮเซมืดเนี่ยค่อนข้างโกงนะครับผมไม่ใช่โกงขนาดที่ว่าเวอร์วังแต่ว่าก็จัดว่าน่ารำคาญนะเพราะมันเป็นสายคอนโทรลนะครับตัวของอาริมะไฮขอไม่อยากขออภัยไม่อาริมะตัวของไฮเซมืดเนาะมันเป็นสายคอนโทรลสายควบคุมนะครับเพราะฉะนั้นตัวมันจะออกแนววุ่นวายมากกว่าวงโต้งแบบคาเนกิกบมาเรามาอ่านสกิลกันนะเริ่มที่ลูกบอลนะครับลูกบอลเนี่ยสามารถทำงานจากข้างหลังได้ด้วยนะครับผมแค่อันแรกก็ดีแล้วนะครับผมเมื่อเริ่มการต่อสู้นะครับตัว CCG เนี่ยบนสนามเนาะCCG ต้องบอกก่อนว่าเราไม่มีตัวที่สามารถล็อกการ์ดให้เหลือ3 ใบได้คือเกมนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าใครมาไม่ทันเนาะตอนที่ยังไม่มีคิดเดเนี่ยเวลาเพื่อนตายหรือตัวละครบนสนามตายเนี่ยจำนวนสล็อตที่ใช้งานได้มันจะลดลงนะครับตามจำนวนเนาะก็คือถ้ามี4กับ3ตัวเนี่ยยังใช้ได้3ช่องแต่ถ้าเหลือ2หรือ1เนี่ยสล็อตมันจะหายเหลือ2หรือ1ตามไปด้วยตัวของอันเทมีตัวฮินามินะครับที่ทำให้ล็อกสล็อตได้เนาะตัวของ RO มีทัทระนะครับแล้วก็ตัวของไม่มีองค์กรเนี่ยมีฮิเดะนะครับซึ่งตัวที่เป็นเบส CCG เนี่ยมันไม่มีนะครับอันนี้คือเป็นตัวแรกเลยนะครับคือพูดง่ายๆคือถ้าใครอยากจะเอาฮิเดะออกในอนาคตนะครับซึ่งมันหลุดอยู่แล้วล่ะเพราะว่าตัวมันค่อนข้างในเก่าในระดับหนึ่งแล้วนะครับผมก็ต้องมีนะครับยังไงก็ต้องมีนะครับเพราะว่ามันสามารถล็อกสล็อตให้ค้างที่3ได้นะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเพื่อน CCG นะครับโดนดาเมจมากกว่า 35% ขึ้นไปนะครับจะทำการล้างสถานะควบคุมแล้วก็สถานะวีคนะครับให้ตัวละครนั้นๆแล้วก็จะเสกโล่ให้ 5% ของ Max HP นะครับ1 เทิร์นทำงานได้1 ครั้งนะครับ
ก็คือตัวมันเนี่ยก็จะสังเกตว่าเราเอามายื้อเห็นไหมเราสามารถล้างสถานะกันวีสถานะวีได้สถานะคอนโทรลได้ทำให้สมมติอย่างยกตัวอย่างไฮเซเนาะไฮเซโดนเล็งที่ผ่านมาเราต้องใส่กันวีให้ไฮเซถูกไหมครับเพราะว่าไฮเซมันต้องออกสกิลเพื่อดึงอาริมาขึ้นมาตีหรือดึงไฮเซมืดในอนาคตมาตีนะครับแต่ว่าถ้าเรามีตัวนี้เนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องใส่เซลล์กันวีให้ไฮเซนะครับเราสามารถไปใส่เซลล์กันตายเซลล์หลุมดำอะไรก็ได้ครับที่มันมีประโยชน์มากกว่ากันวีนะครับเห็นไหมแค่นี้ก็เก่งแล้วนะครับในการซัพพอร์ตเพื่อนในเมตาปัจจุบันที่เน้นเล่นเกี่ยวกับค่าวีคแล้วก็สถานะคอนโทรลนะครับต่อมาอันนี้คือสกิลสแตทครับจะสังเกตว่าสแตทสูงมากๆนะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นเตลรุ่นใหม่เนาะยังไงก็ต้องสุ่มนะครับถ้าอยากได้ CP เยอะเปิดก่อนก็โอกาสชนะมากกว่าเปิดหลังอยู่แล้วนะครับมันเป็นเรื่องปกติเนาะต่อมานะครับEffect Active Skill ก็คือการกดเลเวล3เนาะก็คือทำUltra Dark Ambush นะครับใส่1เป้าหมาย 510% ซึ่ง Ultra Dark Ambush เนี่ยก็คือจะลบบัฟนะครับแล้วก็สแตนจากเป้าหมายนะครับแล้วก็ถ้าตัวของผู้โจมตีเนี่ยหรือก็คือตัวมุสกิเนี่ยมีเลือดนะครับมากกว่าเปอร์เซ็นต์เลือดเนาะมากกว่าอีกฝ่ายนะครับผมดาเมจจะเพิ่มขึ้น 40% นะครับแล้วก็ทำดาเมจเพิ่มเติม 12% ของแม็กซ์พีมุสกิด้วยนะครับผมก็ดูเบเบไม่มีอะไรมากเพราะว่าน้องไม่ได้ออกแบบมาให้ตีอยู่แล้วนะครับจริงๆมันควรยืนหลังเนาะแต่ถ้าเอามายืนหน้าก่อนก็ได้นะเพราะว่าถ้ายังเจอกันเทอยู่นี่ก็มาลงปรับลงสแตนได้นะครับกรณีเจอเฟรมวิ่งนอกประมาณนี้นะครับต่อมาแพสซีฟอันที่1นะครับทำงานข้างหลังมันเกิมเหมือนเดิมเลยนะก็คือเมื่อเริ่มการต่อสู้นะครับเมื่อเริ่มการต่อสู้จะแอปพลายคอนฟิวชั่นนะครับก็คือแปะคอนฟิวชั่นเนี่ยแหละใส่ศัตรูที่พลังโจมตีเยอะที่สุดนะครับถ้าตัวละครมุสกินะครับลงมาจากข้างหลังนะครับจะทำดาเมจสมัยนะครับ 400% ใส่ตัวที่มีคอนฟิวชั่นหลังจากนั้นเนี่ยจะremove ทิ้งนะครับ remove buff นั้นทิ้งเนาะแล้วก็แอปพลาย Sealing Aid แทนนะครับผมแล้วก็หลังจากที่ตัวที่มี Confusion ตายนะครับผมจะแปะ Confusion ใส่ศัตรูที่พลังโจมตีเยอะที่สุดถัดไปนะก็คือโยกสถานะได้นั่นเองครับผมคือการันตีว่าลงมายังไงก็โดนสมัยตีนะครับใส่หน้าเนาะ 400% นะครับเรามาดูConfusion กันก่อน Confusion ก็คือดาเมจที่ได้รับนะครับจาก Active Skill เนี่ยเพิ่มขึ้น 30% นะครับแล้วก็ดาเมจเพิ่มเติมนะครับ 30% นะครับผมแล้วก็เหมือนกับว่ามีการสโตร์ดาเมจไว้นะครับผมน่าจะเป็นการเก็บดาเมจเนาะสโตร์ 100% ดาเมจหรือไม่ก็เพิ่มดาเมจนะครับแต่ดูขออนุญาตดูภาษาไทยสักครู่หนึ่งนะครับผมอยู่ไหนเนาะนี่ครับ 100% ของมูลค่าเสียหายไม่ได้รับนะครับโจมตีและได้รับความเสียหายของมูลค่าเสียหายเมื่อนำออกงงไหมครับก็หมายความว่ามันจะโดนดาเมจเพิ่มเติม 30% ขออภัยครับโดนดาเมจเพิ่มเติมเนาะก็อันนี้เนี่ยค่าของสโตเนี่ยน่าจะเอามาเล่นข้างหน้านะครับเพราะว่ายิ่งสะสมมากเท่าไหร่เนาะ 30% ก้อนนี้ก็จะยิ่งเยอะขึ้นนะครับประมาณนี้คือตัวมันเนี่ยก็เขาเรียกว่าอะไรเอาเหมาะการยืนหลังนั่นแหละเพราะว่าต้องเก็บสแต็กเนาะอย่างเห็นเนี่ยเราเห็นแล้วว่าต้องมีการเก็บสแต็กนะครับSealing Aid เนาะจะแปะหลังจากที่มุสกิลงมาตีตัวที่มี Confusion นะครับก็คือจะปรับการฮีลนะครับดูดเลือดแล้วก็รีเจนเป็น0นะครับผมแล้วก็หลังจากที่ใช้ Active Skill นะครับผมจะโดนใบ้ Passive ด้วยนะครับก็คือคนที่มีSealing Aid เนาะใช้ Passive Skill มาจะโดนใบ้ Passive นะครับก็คือเหมือนโดนอาริมามืดขออภัยครับอาริมาแดงตีนะครับผมจะโดนใบ้ Passive ด้วยเนาะส่วนดาเมจสมัยตอนที่มุสกิลงมาเนาะทำดาเมจก็คือไม่สนเดฟแล้วก็บล็อกชาร์จนะครับผมฉะนั้นก็น่าจะแรงในระดับหนึ่งนะครับถ้าอีกฝ่ายไม่มีโล่อยู่หรือว่าโล่บางๆนะครับก็แน่นอนครับเราอ่านสกิลมาเราก็รู้แล้วว่าตัวมันเพื่ออำนวยให้กับการยืนหลังนะครับผมก็คือต้องเก็บสแต็กเนาะแล้วก็เน้นลงมาทำดาเมจแต่เหมือนทาทาระเลยแต่ว่าถ้าใครอยากเล่น2ซับเนาะก็เหมือนทาทาระเช่นกันก็คือเอามายืนหน้าได้แล้วก็อาริมายืนหลังนะครับเพราะว่าเราอยากได้บัฟอาริมาให้มันเก็บไว้นานๆเนาะเพราะอาริมามันด้านการโจมตีนะครับผมต่อมานะครับเป็นการบัฟแท็ก CCG เนาะ CCG All Book นะครับก็คือทำงานข้างหลังเหมือนกันนะครับทุกสกิลเลยตัวของ CCG เนี่ยได้เบสสแต็กนะครับ 20%
เจาะเกราะและคีดาเมจ 20% นะครับผมแน่นอนครับใครมองโบอูริเอะนะครับเริ่มมีปัญหาแล้วเพราะมันบอกว่าเมื่อตัวละครเพื่อนพันธมิตรนะครับใช้ Active Skill จะเพิ่มคีเลท 20% และถ้าสกิลนั้นไม่คลีนะครับก็จะทำดาเมจเพิ่มเติม 35%ไม่ใช่สิต้องบอกว่าทุกๆ 35% ของคลีดาเมจนะครับจะทำดาเมจเพิ่มเติม 4% สูงสุด 48 และผมบอกเลยว่าสปอยล่วงหน้าเลยคือไฮเซมืดสกิลตีไม่คลีนะครับเพราะฉะนั้นอูริเอะนี่คือยังบูสต์ดาเมจให้เพื่อนได้เยอะมากๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ใครมองโบไว้ก็เสียใจด้วยนะครับก็อย่างที่ผมเดาเนาะก็ไม่รู้ว่าตอนแรกผมก็ลังเลนะครับว่าไฮเซกับอูริเอะเนี่ยใครจะหลุดก่อนก็เริ่มมีแนวโน้มว่าไฮเซฟ้าเนี่ยอาจจะหลุดก่อนก็ได้นะครับดูกันต่อไปดูยาวๆนะครับผมเพราะว่าตัวละคร CCG เนี่ยบอกตามตรงนะครับค่อนข้างที่จะโกงนะค่อนข้างที่จะโกงคือตัวมันไม่ได้โกงโดยตัวละครเดียวแต่พอมันอยู่ด้วยกันแล้วมันโกงนะครับต่อมานะครับทำงานข้างหลังเช่นเคยครับเมื่อเริ่มการต่อสู้นะครับจะแปะ3สแต็กให้เพื่อนนะครับ Armor 8แล้วก็เมื่อจบเทิร์นเมื่อศัตรูจบเทิร์นนะครับจะ remove 1 Armor 8ทิ้งแล้วก็ลด Basic Stack อีกฝ่าย 4% นะครับซึ่ง Armor 8เนี่ยก็คือเพิ่มเดฟ 8% คีย์เดฟ 25% พูดง่ายคือเริ่มเทิร์นมานะครับเราจะมีคีย์เพิ่มมาขออภัยครับมีป้องกันเนี่ย 24% แล้วก็การป้องกันคลี 75% เลยนะครับผมก็คือค่อนข้างที่จะติดคลียากแล้วก็อึดนะครับแล้วก็พอผ่านเทิร์นไปเนี่ยเราบางลงก็จริงแต่อีกฝ่ายก็โดนลด Basic Stack ลงไปด้วยนะครับผมก็อยากเห็นได้ชัดเลยว่าตัวมันเน้นเอาตัวรอดนะครับเน้นให้เพื่อนมีชีวิตรอดในเทิร์น1เนาะเนี่ยชัดเจนที่สุดแล้วนะครับบัฟได้ค่อนข้างเยอะเลยมีลางสังหรณ์ว่าอันเทคูก็จะเอา CCG ไม่ลงในเทิร์น1-2เหมือนกันนะครับต่อมานะครับเอฟเฟกที่ควรจะปลดเนาะก็คือตัวยืนหลังเนี่ยจริงๆแล้วต้องบอกว่าถ้าเป็นไปได้ควรอัด 3S นะครับแต่ถ้าใครไม่มีงบพอที่จะอัด 3S เนาะแต่ก็ยังเป็นเมน CCG อยู่นะครับก็พยายามปลดสกิลที่ความสามารถแสดงจากข้างหลังได้เนาะมาดูกันว่ามีอะไรบ้างอันที่1ฝั่งซ้ายนะครับก็คืออันที่2เนาะลงมาถัดลงมา2อันฝั่งซ้ายเนาะมีเพิ่มไลฟ์สตีลนะครับให้เพื่อนทั้งหมดเลย 5% นะครับอันที่4ฝั่งซ้ายนะครับเพิ่มความสามารถด้านการป้องกันนะครับ 4% ต่อมาครับอยู่อันไหนมีอีกไหมมีอันที่3ฝั่งขวานะที่3ฝั่งขวาก็คือเพื่อน CCG นะครับได้คีย์เดฟเพิ่ม 8% เนาะถ้ารวมกับ 75% ก็ 83% เลยนะครับในเทิร์นที่1นะครับเพราะฉะนั้นตัวมันเนี่ยจะค่อนข้างเก่งครับผมยังไงผมก็การันตีว่าตัวมันเก่งนะครับตามคุณสมบัติ3ข้อที่พูดไปต้นคลิปยังไงก็โกงครับยังไงก็เก่งแล้วบวกกับไฮเซที่สกิลมาเนาะเดี๋ยวผมจะทำอีกคลิปนึงเพราะว่าสกิลไฮเซเนี่ยค่อนข้างยาวแล้วก็เยอะนะครับแปลก็ยังงงอยู่เดี๋ยวรอทางลีเกอร์ที่เขาหลุดมาเนี่ยเรียบเรียงอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวก็จะมาแปลให้ฟังเนาะแต่ว่าตัวมันเนี่ยค่อนข้างที่จะเก่งนะครับแต่ขอสปอยนิดนึงนะครับดินดีกับเมนอันเททุกคนรู้อยู่แล้วเนาะโทกะเจ้าสาวกำลังจะมานะครับแล้วก็จากที่อ่านสกิลค่อนข้างที่จะลูกรักนะครับโตเกียวกูโทกะอวิคเนนิ่งนะครับผมประมาณนี้สปอยล่วงหน้าประมาณนี้เนาะว่าไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมกับสำหรับ EP 3ตัวสกีโทรูก็ของเราไปเท่านี้นะครับผมไม่อยากทำคลิปแต่ว่าค่อนข้างจะติดเกมอื่นนะครับทางสายก็ค่อนข้างทีมรักชีวิตเนาะใครเล่นก็มาจอยกันได้นะครับผมสำหรับเกมนั้นเนาะไปเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ